โครงงานนี้นะครับเราจะใช้บอร์ด Arduino เป็นตัวควบคุมนะครับถ้าท่านใดที่เพิ่งติดตามหรือว่าเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะครับขอให้กลับไปดูคลิปเก่าก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เห็นโครงสร้างของตัวถังขยะนะครับว่าเป็นแบบไหนการทำงานเป็นแบบไหนนะครับจะได้เห็นภาพรวมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ใช้นะครับก็จะมีตัว Step Motor นะครับตัวนี้ขนาด 1.6 แอมป์นะครับ แนะนำไม่ควรที่จะเล็กไปกว่านี้นะครับถ้าเล็กกว่านี้มันก็จะไม่มีกำลังในการที่จะพลิกตัวนะครับแล้วก็จะมีบอร์ด Arduino นะครับผมใช้ Uno นะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวตรวจจับโลหะนะครับผมใช้3ตัวนะครับตัวตรวจจับโลหะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวถังของเรานะครับถ้าตัวถังของเราเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็ใช้จำนวนเซนเซอร์เนี่ยมากขึ้นนะครับเราก็ต้องดูเรื่องของกระป๋องนะครับว่าเราจะสามารถที่จะจับกระป๋องได้ขนาดเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนๆมีขนาดใหญ่นะครับก็ต้องใช้3-4 ตัวนะครับถ้าถังเล็กๆเนี่ยก็ใช้แค่ตัวเดียวหรือ2ตัวก็ได้นะครับถัดมานะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เป็นสวิตช์1ตัวนะครับก็เป็นจับวัตถุการเคลื่อนไหวนะครับตัวนี้เนี่ยผมจะไว้สำหรับในการที่เช็คในการเปิดประตูนะครับเปิดตัวถังหรือเช็คมือเช็คของที่ยื่นเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับก็มีบอร์ดไดร์สำหรับขับสเต็ปมอเตอร์นะครับตัวนี้ผมใช้รุ่น TB 6600นะครับเพื่อนๆก็จะใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับคอนเซ็ปต์มันก็จะเหมือนกันนะครับบังเอิญผมมีตัวนี้ก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดนะครับแล้วก็การทำงานมันควบคุมง่ายดีเนาะแล้วก็มีแหล่งจ่ายไฟนะครับผมใช้เป็น power supply นะครับจากไฟบ้านลดไฟมาเป็นไฟกระแสตรง DC นะครับเป็น12โวลต์นะครับเพื่อจ่ายให้กับตัวไดร์มอเตอร์นะครับแล้วก็12โวลต์อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาที่บอร์ด Arduino นะครับถ้าเป็นงานโปรดักชันจริงนะครับแนะนำให้เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับราคาถูกดีนะครับก็เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์12โวลต์ก็ได้นะครับมันจะได้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายพกพานะครับหรือถ้ามีกำลังทรัพย์หน่อยก็จะเป็นพวกแบตลิเธียมอะไรก็ได้ขอให้เป็น12โวลต์เนาะไม่ให้เกินไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวบอร์ด Arduino เราจะรับไม่ได้เนาะแล้วก็อื่นๆก็จะมีโฟโต้บอร์ดนะครับโฟโต้บอร์ดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะคือมัดรวมกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยคือเป็นจุดจำไฟเฉยเนาะผมเอามาจำไฟไว้แล้วก็จะมีสายจัมเปอร์นะครับสายจัมเปอร์เพื่อนๆให้ซื้อผู้เมียแล้วก็เมียเลยนะครับ3ชนิดเลยเนาะก็เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะเป็นตัวผู้ตรงไหนเป็นตัวเมียเนี่ยเราซื้อมา3แบบเลยนะครับก็จะมีแค่นี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันนะครับตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันนะครับแนะนำนะครับเพื่อนๆห้ามต่อทีเดียวหมดเลยนะครับขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆทำนะครับเพราะว่าตัวละตัวอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าที่เราซื้อมาเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องต่อไปแล้วก็ทำการเทสไปนะครับห้ามต่อหมดแล้วก็รันโปรแกรมจริงนะครับเดี๋ยวถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาสาเหตุไม่เจอเนาะเรามาเริ่มจากระบบไฟกันก่อนนะครับ ต้นคลิปนะครับผมบอกว่าผมใช้เป็น power supply นะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ12โวลต์นะครับผมก็จะมี12โวลต์ก็คือเส้นนี้นะครับเส้นนี้คือบวกลบ12โวลต์มานะครับก็จะทำเป็นแจ็คเสียบนะครับเข้ากับตัวบอร์ด Arduino อันนี้คือ12โวลต์นะครับ12โวลต์เลี้ยงบอร์ดนะครับแล้วก็เมื่อเราได้ไฟมาแล้วนะครับตัวบอร์ดของ Arduino นะครับมันจะมีแปลงไฟจาก12โวลต์นะครับเป็น5โวลต์ให้เราได้ใช้นะครับมันก็จะมีเป็นไฟ3โวลต์แล้วก็จะมีเป็นไฟ5โวลต์แล้วก็เป็นกาวนะครับกาวบวกลบนะครับเราก็จะเอาไฟ5โวลต์นะครับเส้นสีแดงนี้นะครับกับเส้นสีน้ำตาลนะครับเป็นกาวนะครับออกมานะครับเราได้5โวลต์นะครับออกมาผมจิ้มที่โฟโต้บอร์ดนะครับก็คือแถวนี้เป็นไฟบวกนะครับแล้วก็นี้เป็นไฟลบนะครับเอาไว้สำหรับในการต่ออุปกรณ์
ต่างๆนานาที่ใช้ระบบ 5 โวลต์นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใช้โฟโตบอร์ดนะครับก็จับมัดรวมกันก็ได้เลยเนาะมันได้เหมือนกันนะครับถัดมานะครับเรามาดูตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะนะครับตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะนะครับผมจะใช้3ตัวนะครับเป็นชนิด NPN นะครับตัวสัญลักษณ์ของสายนะครับสีของสายเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับมีบอกให้นะครับตัว BN นี้ก็คือเส้นสีน้ำตาลนะครับต่อไฟบวกนะครับแล้วก็ BK นี้เส้นสีดำนะครับต่อเข้ากับโหลดนะครับหรือในโปรเจกต์นี้ก็คือเราจะต่อ Input เข้าให้กับตัวบอร์ด Arduino นะครับเส้นสีดำนะครับส่วนเส้นสีฟ้านะครับ BU นะครับก็จะต่อที่ไฟลบนะครับลักษณะมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับเป็นสีแบบนี้เนาะเพื่อนๆไม่ต้องสนใจสีของจัมเปอร์นะครับเพราะว่าไอตัวที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่มีจัมเปอร์นะครับผมก็เลยต้องต่อจัมเปอร์แล้วสีเนี่ยมันมีไม่ครบมันก็เลยสีมันก็เลยไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้เป็นหลักนะครับสีน้ำตาลนะครับไฟบวกนะครับสีน้ำเงินไฟลบนะครับสีดำนะครับเป็น Input นะครับเข้าบอร์ด Arduino นะครับเราต่อแบบนี้นะครับ3ตัวนะครับเพื่อนๆต่อเลยนะครับเป็นไฟบวกลบบวกลบบวกลบของทั้ง3ตัวเนี่ยเข้าหากันนะครับเสร็จแล้วนะครับเส้นสีดำนะครับแต่ละตัวนะครับเราจะเข้า Input ของตัวพอร์ตพินอนาล็อกนะครับก็จะอนาล็อกพินอนาล็อกนะมันจะมี A0 ถึง A5 นะครับเพื่อนๆเอาตัวเซนเซอร์ตัวที่1นะครับเซนเซอร์ตัวที่1เนี่ยเส้นสีดำนะครับเข้า A0 นะครับตัวที่2เข้า A1 ตัวที่3เข้า A2 โอเคงงไหมครับเส้นสีดำนะครับถัดมานะครับเซนเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวตรวจจับวัตถุนะครับมีวัตถุผ่านเคลื่อนที่นะครับตัวนี้ผมจะไว้เช็คประตูนะครับคอนเซปต์เหมือนกันเลยก็จะมีอยู่3สายเหมือนกันนะครับก็จะมีสีน้ำตาลสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับสีน้ำตาลจำได้ไหมครับเป็นอะไรเอ่ยเป็นไฟบวกนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเป็นไฟลบนะครับต่อเข้านะครับที่เรามีไฟบวกลบนะครับส่วนเส้นสีดำนะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเข้าที่ตัว A3 นะครับนะครับตัวเซ็นเซอร์สีเหลืองเนี่ยครับเข้า A3 นะครับโอเคทวนนะครับเซ็นเซอร์ตัวตรวจจับโลหะตัวที่1นะครับเส้นสีดำนะครับเข้า A0 นะครับแล้วก็ตัวที่2 A1 ตัวที่3 A3 นะครับA2 นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุเข้า A3 โอเคนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมทดสอบกันนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อนๆเอาตัวบรรทัดนี้ออกมานะครับเพื่อที่เราจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับเผื่อเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรจะได้บอกบรรทัดถูกนะครับเพื่อนให้ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ reference นะครับแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ display line number นะครับตัวนี้ครับมันจะโชว์เป็นตัวเลขบรรทัดให้นะครับโอเคเริ่มเขียนกันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะเทสตัวเซนเซอร์ทั้ง4ตัวนะครับเริ่มแรกนะครับใน Setup เราต้อง define ตัวแปรก่อนนะครับ define port ตัว LED นะครับตัวนี้เป็นตัวแปรนะครับพินที่13ก็คือเป็น LED ที่อยู่ในตัว Arduino ของเรานะครับแล้วก็define ตัวแปรผมตั้งชื่อเป็น fox 01นะครับ01ตัวเซนเซอร์ตัวที่1นะครับเข้าที่ A0 นะครับจำได้ไหมครับเราต่อไว้อะไรไว้นะครับแล้วก็ตัวที่2เข้า A1 ผมบอกทิกนิดนึงนะครับเราสามารถที่จะแกะโปรแกรมนะครับแล้วก็โยงไปหาฮาร์ดแวร์ได้นะครับถ้าเราต่อไม่ได้นะครับเราดูที่ฮาร์ดแวร์เราดูที่โปรแกรมนะครับว่าโปรแกรมเนี่ยเขาระบุเป็น
เป็นอะไรเราก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยไปต่อตามได้นะครับ A0 A1 A2 A3 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ผมตั้งชื่อเป็น SWITCH 01เป็นตัว A3 ก็ได้เซนเซอร์ครบมาแล้ว3ตัวนะครับเสร็จแล้วเราก็ให้ตัวแปรพอ01เท่ากับ0นะครับให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ0 01เท่ากับ0อันนี้เป็น02นะครับโอเคใน void setup นะครับเริ่มต้น serial begin 9600ตัวนี้เป็นตัวรับส่งข้อมูลของไอตัวสายของเรานะครับ9,600นะครับเสร็จแล้วกำหนดพินโหมดนะครับพินโหมดแต่ละพินของเรา LED ของเราเป็น output นะครับแล้วก็ box 01ตัวนี้นะครับ01เป็น input นะครับเป็น input เพราะว่าเราต้องอ่านค่าเข้ามานะครับเป็น input โอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น2แล้วก็3 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสวิตช์01เหมือนไม่เอ่ยโอเคตัวนี้ปึ๊บโอเคเซตอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาในเมนโปรแกรมของเรานะครับเราเอาอะไรดีมันเป็นดิจิตอล READ read proxy 01นะครับตัวนี้นะครับ01คืออะไรนะครับก็คือ A0 นะครับดิจิตอล read นะครับถ้าเป็นอนาล็อกก็ได้นะครับอนาล็อกเนี่ยตัวเลขมันก็จะมีตั้งแต่เท่าไหร่ล่ะ0ถึง1024มันครับไม่แน่ใจนะครับแต่ในนี้เนี่ยเราต้องการความชัวร์ก็คือ0กับ1อันเนี้ยชัวร์สุดนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาจูนโปรแกรมนะครับเราก็ใช้เป็นดิจิตอล read นะครับเมื่อเราอ่านมาแล้วเราก็โยนเข้าตัวแปรนะครับตัวแปรเราตั้งชื่อไว้ว่าตัวนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ทำทั้ง3ตัวเลยทั้ง4ตัวนะครับนี่ก็เป็น02 03 02 03นี่ก็เป็นสวิตช์01สวิตช์01นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเช็คยังไงว่ามันได้ค่ามาจริงๆนะครับเราก็ใช้เป็น serial monitor นะครับprint เป็นเอาอ่านค่า box 01ก่อนปึ๊บอันนี้ถ้าเป็นเครื่องหมายคำพูดก็คือเป็นข้อความนะครับยังไม่ได้เอาค่าตัวแปรมาจริงๆนะครับเสร็จแล้วก็พิมพ์ตัวเนี้ยครับเอามาจริงๆแล้วก็เอาค่ามาโชว์ได้1บรรทัดเสร็จแล้วก็เว้นวรรคให้มันหน่อยนึง
โอเคประมาณนี้ได้มาชุดนี้แล้วก็ทำอีก3ชุดนะครับบางนิดนึงนี่ก็เปลี่ยนเป็นตัวที่2นะครับตัวที่3แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัวสวิตช์01ค่าสวิตช์01โอเคแล้วก็ให้3บรรทัดใหม่พิมพ์ลายบรรทัดใหม่นะครับขึ้นบรรทัดใหม่โอเคคอมไพล์ดูนะครับมีเออร์เลอร์ไม่เอ่ยลุ้นโอเคคอมไพล์เสร็จเรียบร้อยนะครับต้องการอัปโหลดนะครับต้องการอัปโหลดนะครับเสร็จแล้วก็ดู Serial Monitor นะครับขึ้นมาแล้วนะครับค่า default นะครับทุกค่านะครับตัวเซ็นเซอร์ของแต่ละตัวนะครับPOC 01 02 03นะครับแล้วก็สวิตช์เนี่ยมันก็จะเป็นค่า1นะครับเรามาเช็คตัวที่1นะครับเมื่อตรวจจับโลหะนะครับก็จะเห็นว่าค่านะครับก็จะเปลี่ยนจาก1เป็น0แล้วอันนี้คือตัวสวิตช์ของเราใช้ได้เพื่อนๆสังเกตตัว LED ที่อยู่ข้างหลังนะครับเมื่อมีตรวจเช็คเจอโลหะนะครับก็จะเป็น LED ก็จะติดขึ้นมานะครับมาดูตัวที่2นะครับตัวที่2นะครับค่าสถานะจาก1นะครับเมื่อเจอโลหะนะครับก็เป็น0นะครับตัวที่3นะครับโอเคอันนี้คือใช้งานได้นะครับทั้ง3ตัวนะครับต่อมานะครับตัวเซนเซอร์ตรวจจับวัตถุนะครับตัวสีเหลืองนะครับมีวัตถุผ่านนะครับจาก0จาก1ก็กลายเป็น0นะครับอันนี้ก็คือใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสเงื่อนไขนะครับเอาเงื่อนไขถ้าProxy 01เท่ากับ0นะครับถ้าเท่ากับ0ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับคือผมอาจจะสอนจะเขียนให้เช็คนะครับว่าถ้าอะไรเป็น0เนี่ยก็ให้ LED ที่อยู่ที่เรากำหนดไว้ที่ตัวนี้นะครับให้โชว์เท่านั้นเองครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเช็คตัวซีเรียลของเราแล้วเนี่ยมันชัวร์แล้วฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยมันใช้งานได้แล้วก็เพื่อนๆอยากลองเขียนเงื่อนไขดูว่าถ้าอะไรมันเป็น0เนี่ยให้ทำอะไร something ก็ได้นะครับโอเคอันนี้เรื่องเซนเซอร์จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสเต็ปมอเตอร์ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของสเต็ปมอเตอร์นะครับเพื่อนๆห้ามข้ามขั้นตอนนะครับให้ทำเรื่องระบบของเช็คเซนเซอร์ของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้ได้ผลตามที่ผมได้สอนไปนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆได้เรียบร้อยแล้วมาดูเรื่องสเต็ปมอเตอร์นะครับตัวสเต็ปมอเตอร์นะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็น 1.2 แอมป์นะครับขนาด4สายนะครับ1.6 แอมป์นะครับขนาด4สายนะครับแล้วก็ตัวบอร์ดนะครับเป็นรุ่น TB6600 นะครับมาดูนะครับตัวบอร์ดนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือการเลือกสวิตช์นะครับสวิตช์มันจะมีดิฟสวิตช์อยู่ทางด้านนี้นะครับปกติแล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะที่อยู่ข้างบนหมดนะครับข้างบนหมดนี้ก็คือเป็นออฟหมดนะครับสัญลักษณ์เห็นไหมครับออนตัวนี้นะครับคือการเคลียร์ลงนะครับเรามาดูที่ตัวตารางตรงนี้นะครับจะมีนะครับที่เป็นไมโครสเต็ปนะครับเราจะต้องเลือกว่า
เราจะต้องใช้ขี่สเต็ปในการหมุนรอบนะครับเมื่อมันครบรอบ360องศาเนี่ยจะใช้ขี่สเต็ปนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นไมโครสเต็ป1อย่างเงี้ยนะครับก็คือใช้ทั้งหมด200นะครับ200พันหรือ200ลูกคลื่นก็คือมันก็จะทำการจึ๊กเนี่ย200ครั้งนะครับมันก็จะได้360องศาพอดีแต่ละ1สเต็ปนะครับมันจะเป็น 1.8 นะครับเพื่อนๆลองเอา360หาร 1.8 นะครับมันก็จะได้200นะครับแต่งานนี้นะครับผมจะใช้ความถี่นะครับก็คือ6,400นะครับมันก็จะมีความละเอียดสูงนะครับแล้วก็จากที่ทดลองเนี่ยถ้าใช้6,400เนี่ยมันก็จะมีแรงบิดที่มากกว่าที่เป็น200นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องการที่เป็น6,400นะครับสวิตช์นะครับ S1 S2 S3 นะครับก็จะเป็น off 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 นะครับเรามาดูนะครับสวิตช์ S1 S2 S3 นะครับเป็น off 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 นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเป็น off อยู่แล้วถัดมานะครับเรามาเลือกกระแสนะครับเราดูที่ current นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามอเตอร์ของเราเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับก็ดูสเปคหรือถามร้านค้านะครับว่ามอเตอร์ของเราเนี่ยเป็นกี่แอมป์นะครับของผมเป็น 1.6 นะครับเรามาดูตารางนะครับก็จะมี 1.5 นะครับประมาณนี้ 1.5 1.7 ให้เป็น S4 ให้เป็น on S5 เป็นให้เป็น on นะครับ S6 ให้เป็น off นะครับก็เป็น on on off เรามาดูนะครับ S4 เราเคลียร์นะครับ S4 เป็น on S5 เป็น on เป็น on นะครับก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ off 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 on on off นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหตุที่เราจะต้องเลือกกระแสให้ตรงนะครับก็คือมอเตอร์ของเราเนี่ยจะได้ไม่กินกำลังไม่กินกระแสมากเกินนะครับตัวบอร์ดเนี่ยถ้าสมมติเราเลือกกระแสสูงเนี่ยมันก็จะจ่ายกระแสให้เยอะเกินตัวมอเตอร์หรือมอเตอร์เราจะร้อนเนาะโอเคเมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูวิธีการต่อตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับก็คือเป็นไฟเข้านะครับ VTC แล้วก็กาวนะครับเป็นไฟบวกไฟลบนะครับ VTC เป็นไฟ12โวลต์นะครับเป็นไฟ12โวลต์ผมจะใช้เป็น power supply นะครับ12โวลต์เข้ามานะครับแล้วก็เป็นไฟลบนะครับถัดมานะครับก็จะต่อเข้ากับตัวสเต็ปมอเตอร์ของเรานะครับตัวสเต็ปมอเตอร์ของเรานะครับเพื่อนๆเช็คสีกับทางร้านค้าหรือเช็คไดอะแกรมนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยมันเป็น A บวก A ลบ B บวก B ลบนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีมิเตอร์นะครับเพื่อนๆใช้มิเตอร์เนี่ยในการเช็คก็ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับตัว A บวกกับ A ลบเนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นคอยถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามิเตอร์จิ้มนะครับมันก็จะคือถึงกันนะครับถ้าเราจิ้ม A ถ้าข้ามนะครับเอา A เนี่ยไปจิ้ม B นะครับมันก็จะไม่ถึงกันนะครับก็จะได้คู่ A คู่ A แล้วนะครับ A ลบนะครับ A ลบ B ลบนะครับเอาสายนะครับเช็คเสร็จแล้วก็มาเช็คคู่ B นะครับนี่คู่ B นะครับมันจะไม่ข้ามไปคู่ A นะครับจิ้มคู่ A ก็จะไม่ติดนะครับโอเค